สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาชวนทุกคนทำช็อกโกแลตชิพคุกกี้บาร์นะคะสูตรนี้เป็นสูตรขนมคลีนเป็นสูตรขนมคีโตค่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้เนยถั่วนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเนยถั่วเนี่ยก็สามารถใช้เนยแอลมอนด์ได้นะคะเนยถั่วอันนี้ที่ใช้เนี่ยเป็นเนยถั่วที่ไม่ผสมเกลือมานะคะจากนั้นเนี่ยก็จะตามด้วยไข่ไก่2ฟองค่ะเราจะคนส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ให้เข้ากันจนเหนียวก่อนนะคะ คนไปประมาณไม่ถึง1นาทีนะคะส่วนผสมก็จะเข้ากันแล้วก็จะมี texture ที่เหนียวแบบในวิดีโอนะคะเนี่ยค่ะก็จะเหนียวเข้ากันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่เนยละลายลงไปนะคะเนยละลายเนี่ยเป้ก็เอาไปละลายในไมโครเวฟไม่ร้อนมากนะคะเอาให้พอละลายก็พอหลังจากนั้นก็จะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปค่ะถ้าใครไม่มีเนยหรือไม่อยากใส่เนยก็สามารถใช้น้ำมันมะพร้าวแทนได้นะคะจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมของเนยถั่วที่เหนียวแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปค่ะสูตรนี้เป้ไม่แนะนำให้เปลี่ยนแป้งนะคะ จากนั้นก็จะใส่สารให้ความหวานวันนี้เป้จะใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ ถ้าใครชอบหวานเนี่ยก็สามารถเติมน้ำตาลหล่อฮังก๊วยเพิ่มลงไปได้นะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยผงฟูแล้วก็เมล็ดแฟลกซ์ปั่นนะคะแล้วก็เกลือค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ดาร์กช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ ตรงนี้ข้ามได้นะคะเพื่อนๆจะใช้พวกธัญพืชชนิดต่างๆแทนก็ได้ค่ะหรือว่าตัดออกไปเลยก็ได้นะคะจากนั้นก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเติมน้ำหรือว่าเติมของเหลวชนิดอื่นนะคะเพราะว่าแป้งแอลมอนด์เนี่ยเขาดูดซับของเหลวได้ง่ายนะคะพอคนไปสักพักเนี่ยเขาก็จะเข้ากันแบบนี้ค่ะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะดูเหมือน texture ร่วนๆใช่ไหมคะแต่เวลาเราคนให้เข้ากันแล้วก็นำ texture เขาลองมาปั้นเป็นก้อนดูเนี่ยเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเหนียวนะคะแต่ว่าถ้าของใครคนไหนเนี่ยไม่จับตัวกันเป็นก้อนก็ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปก็ได้นะคะแต่ในวิดีโอเนี่ยเป้ไม่ได้เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาชิมขนมกันนะคะว่าเราควรจะเติมเกลือหรือว่าเติมน้ำตาลหล่อฮังก๊วยเพิ่มลงไปหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้เป้ก็ชอบรสชาติแบบนี้นะคะหวานน้อยนะจากนั้นเราก็เอาเขาขึ้นมาปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะเหมือนคุกกี้อะค่ะถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำเป็นคุกกี้บาร์ก็สามารถปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็เบคเป็นคุกกี้เลยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้เป้จะทำเป็นคุกกี้บาร์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะนำกระดาษไขเนี่ยค่ะเป้ก็จะนำมาขยำแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยขี้เกียจตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะคะก็จะขยำแบบนี้ก็จะรวดเร็วกว่านะคะถ้าเพื่อนๆถนัดวิธีไหนก็เอาที่วิธีถนัดตัวเองเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเทขนมลงไปในพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเกลี่ยขนมแล้วก็กดหน้าขนมให้เรียบเลยนะคะ
ต่อมาก็จะแต่งหน้าขนมด้วยดาร์กช็อกโกแลตชิพอีกครั้งนะคะ แล้วก็นำเข้าเตาอบนะคะ เป็นเวลา 25-30 นาทีแล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆนะคะ อบเสร็จแล้วก็นำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะ หรือว่าถ้าใครจะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะแล้วก็นำมาทานวันรุ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำทิ้งไว้ข้างนอกแบบนี้ให้เย็นก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะนำออกมานะคะแล้วก็จะตัดเสิร์ฟเลยค่ะ ตัวคุกกี้เนี่ยนิ่มนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตัวคุกกี้เนี่ยเขาก็จะมีความร่วนนะคะเพราะว่าเราใช้แป้งแอลมอนด์เนาะไม่ได้ใช้แป้งสาลีนะคะแต่โดยรวมแล้วรสชาติโอเคมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะได้ช็อกโกแลตชิพคุกกี้บาร์ง่ายๆเอาไว้ทานกันแล้วนะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบแล้วก็ลองไปทำทานกันดูนะคะเห็นไหมคะ texture ข้างในเนี่ย มันแบบว่ามันนิ่มอะค่ะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะง่วงนอนเหรอครับ